เมทัลออร์แกนิซึมเป็นหนึ่งในศัตรูตัวฉกาจของซีรีส์อุลตร้าแมนไกอาที่ค่อนข้างจะยากต่อการรับมือด้วยความที่ว่าการต่อสู้ของซีรีส์อุลตร้าแมนไกอาเนี่ยจะไม่ใช่แค่การรับมือกับสัตว์ประหลาดที่อยู่บนโลกเท่านั้นแต่ก็ยังต้องรับมือกับศัตรูนอกโลกที่เป็นถึงภัยคุกคามระดับจักรวาลอย่างผู้นำมาซึ่งความวิบัติหรือ Radical Destruction Bringer ที่จะเป็นถึงเจตจำนงแห่งการทำลายล้างตัวตนของกลุ่มก้อนพลังงานลึกลับจากอวกาศที่ไม่สามารถระบุรูปร่างได้ชัดเจนこいつはウルトラマンを差し出すเป้าหมายของมันก็คือการกำจัดมนุษย์โลกเพื่อให้โลกนั้นสมดุลเช่นดังเดิมโดยไร้ซึ่งอารยธรรมจากมนุษย์แนวคิดนี้นะครับก็จะไปสอดคล้องกับความเชื่อของฟูจิมิยะฮิโรยะเจ้าของพลังอุลตร้าแมนอากูที่มองว่ามนุษย์นั้นเปรียบเสมือนมะเร็งร้ายที่ต้องกำจัดออกโดยกลยุทธ์ในการบุกโลกแต่ละครั้งของผู้นำมาซึ่งความวิบัติก็เรียกได้ว่าหลากหลายพอสมควรไม่ว่าจะเป็นการส่งสัตว์ประหลาดมาบุกโลกหรือส่งอุกกาบาตมาพุ่งชนเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นสสารเพื่อให้เกิดการระเบิดระดับจักรวาลและส่งสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจัดการกับอุลตร้าแมนโดยเฉพาะนั่นก็คือเมทัลออร์แกไนซึมที่เรากำลังจะพูดถึงในคลิปนี้นั่นเองซึ่งพวกมันก็จะปรากฏตัวด้วยกันถึง3ครั้งในซีรีส์ซึ่งในแต่ละครั้งก็จะมีจุดประสงค์และรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันออกไปโดยที่มันจะปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในตอนที่3ของซีรีส์อุลตร้าแมนไกอาเนื้อเรื่องการปรากฏตัวก็จะมีดังนี้ครับได้มีวัตถุยานบินยักษ์ปริศนาได้พุ่งผ่านไปในเขตพึงระวังของหน่วยการกามุจึงวิเคราะห์ตัวอย่างจากภาพที่หน่วยการนั้นส่งมาให้ดูเมื่อเทียบกับระดับการสะท้อนแสงมวลความเที่ยงตรงจึงทำให้ได้รับรู้นะครับว่านี่คือสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการรวมตัวของโลหะพิเศษทางด้านคอมมานเดอร์จึงได้สั่งการให้ทีมไลนิ่งนั้นออกปฏิบัติการโดยมีการนำเครื่องไฟเตอร์นั้นบรรจุใส่พิชแครี่นะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องบรรจุเครื่องไฟเตอร์นั้นลงในพิชแครี่ตลอดทำไมถึงไม่ส่งเครื่องไฟเตอร์ออกไปเลยจะทำให้มันยุ่งยากทำไมสาเหตุก็มีอยู่ว่าที่เขาต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าเครื่องไฟเตอร์นั้นเป็นเครื่องบินจู่โจมเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ถูกติดตั้งไว้บนเครื่องไฟเตอร์โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น repulsor lift แล้วก็อาวุธพิเศษจำพวกขีปนาวุธมิสไซล์เป็นหลักนะครับส่วนเชื้อเพลิงเนี่ยถือว่าบรรจุได้ค่อนข้างน้อยนะครับจึงทำให้ระยะทำการหรือออกปฏิบัติการของมันนั้นค่อนข้างสั้นพอสมควรครับเมื่อเทียบกับ Pitch Carry นะครับที่เป็นเครื่องบินขนาดใหญ่สามารถบรรจุเชื้อเพลิงได้เยอะกว่าแต่ Pitch Carry ก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าความคล่องตัวของมันนั้นก็น้อยกว่านะครับในระหว่างที่ Pitch Carry กำลังบินใกล้เป้าหมายเจ้าวัตถุลึกลับปริศนานี้ก็ได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆออกมากามุดที่นั่งอยู่บนพิชแครี่ก็ได้ทำการวิเคราะห์กระแสไฟฟ้าตัวอย่างออกมาปรากฏว่าเจ้าโลหะชนิดนี้นะครับได้ถูกสร้างขึ้นโดยรูปแบบจำลองที่ใกล้เคียงกับอุลตร้าแมนซึ่งสันนิษฐานได้ว่าช่วงเวลาที่มันนั้นจำลองออกมาก็จะเป็นตอนที่อุลตร้าแมนไกอากำลังต่อสู้กับ COV หรือก็คือศัตรูตัวแรกของซีรีส์นั่นเองหลังจากที่มันได้เข้าปะทะกับเครื่องไฟเตอร์และก็ได้ถูกเครื่องไฟเตอร์เข้ากดดันและจู่โจมใส่จนทำให้ตัวมันนั้นพุ่งตกลงไปในทะเลทรายทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะเรียบร้อยดีหลังจากนั้นนะครับตัวมันก็ได้เปลี่ยนรูปร่างจากยานบินกลายเป็นรูปแบบมนุษย์ที่มีลักษณะที่ใกล้เคียงกับอุลตร้าแมนเราจะสังเกตเห็นได้จากบริเวณตรงหน้าอกของมันและในรูปแบบนี้เองมันสามารถเปลี่ยนแขนให้กลายเป็นอาวุธที่มีความคมได้หลังจากนั้นนะครับอาพาธีก็ได้เข้าเล่นงานไฟเตอร์ทีละลำจมสู่พื้นทะเลทรายจนบีบให้กามุเนี่ยจำเป็นต้องแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนไกอาเพื่อไม่ให้สถานการณ์นั้นบานปลายไปมากกว่านี้อุลตร้าแมนไกอานะครับก็ได้เข้าปะทะกับอาพาธีซึ่งฉากนี้ก็จะทำให้เราได้รับรู้นะครับว่าไม่ใช่แค่รูปร่างของมันเท่านั้นที่ถูกสร้างโดยจำลองมาจากอุลตร้าแมนไกอาแต่รวมไปถึงทักษะการต่อสู้แบบเบื้องต้นด้วยตอนแรกดูเหมือนไกอานั้นจะค่อนข้างได้เปรียบทางด้านพละกำลังหลังจากนั้นไม่นานนะครับอาพาธีก็ได้ปรับเปลี่ยนสภาพตัวเอง
โดยการเพิ่มขนาดของตัวและก็เสริมเกราะตรงบริเวณลำตัวกับบริเวณหัวไหล่จนทำให้พละกำลังของมันนั้นมีเหนือกว่าอุลตร้าแมนอย่างชัดเจนหลังจากสู้ได้ไม่นานนะครับอาพาธีก็ได้เปลี่ยนร่างตัวเองให้กลายเป็นหอกที่สามารถโจมตีศัตรูได้นะครับและในรูปลักษณะแบบนี้ก็ยังสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงสูงออกมาได้เพื่อใช้ในการจัดการกับศัตรูได้อีกทีหลังจากที่อุลตร้าแมนไกอานั้นได้ถูกอาพาธีเล่นงานจนพลังนั้นเหลือน้อยมากๆนะครับเขาจึงได้รวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายในการปล่อยท่าลำแสงที่มีชื่อว่าควอนตัมสตรีมโจมตีใส่อาพาธีแต่ก็ดูเหมือนว่าอาพาธีนั้นจะสามารถปรับตัวให้ทนทานต่อลำแสงของไกอาได้และก็ได้เดินเข้ามาเพื่อที่หวังจะปิดชีพอุลตร้าแมนไกอาที่อยู่ในสภาพที่ไม่เหลือพลังจะต่อสู้แล้วทันใดนั้นนะครับก็ได้มีแสงพลังงานมหาศาลพุ่งออกมาจากมุมอับจนทำให้มันระเบิดไปในที่สุดครับซึ่งเจ้าของแสงนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลและนี่ก็จะเป็นการจบสตอรี่การปรากฏตัวเมทัลออร์แกนิซึมตัวแรกอาพาธีนะครับสาเหตุที่ควอนตัมสตรีมของไกอาไม่สามารถทำอะไรอาพาธีได้แต่กลับโดนโฟตอนคัชเชอร์ของอากูเข้าไปทีเดียวจอดแบบนี้จริงๆแล้วมันมีเหตุผลทางด้านเนื้อเรื่องและการออกแบบของตัวละครอยู่นะครับถ้าเราลองสังเกตตัวอาพาธีดูนะครับอาพาธีเนี่ยจะมีความสามารถในการเรียนรู้และก็ปรับตัวค่อนข้างสูงเพราะว่ามันนั้นไม่ใช่สัตว์ประหลาดทั่วไปแต่เป็นสิ่งมีชีวิตโลหะที่สามารถวิเคราะห์และปรับโครงสร้างร่างกายเพื่อป้องกันการโจมตีได้และเพราะว่ามันเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยการจำลองมาจากอุลตร้าแมนไกอาก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่ลำแสงทั้งหมดของไกอานั้นจะไม่สามารถทำอะไรอาพาธีได้นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมโดนท่าควอนตัมสตรีมของไกอาเข้าไปยังสามารถลุกขึ้นมาสู้ต่อได้แต่กับกันนะครับพลังของอากูเนี่ยเป็นการยิงมาจากมุมอับที่อาพาธีนั้นแทบไม่รู้ตัวนะครับซึ่งจะมีรูปแบบคลื่นความถี่และพลังที่ต่างจากไกอาโดยสิ้นเชิงทำให้ระบบการป้องกันหรือปรับตัวของอาพาธีที่ถูกเซตไว้เพื่อรับมือกับไกอาเลยล้มเหลวเมื่อเจอพลังของอากูจนทำให้มันตายไปในที่สุดครับลักษณะทางกายภาพแบบคร่าวๆนะครับส่วนสูง 52.5 เมตรน้ำหนัก 52,500 ตันแหล่งกำเนิดนะครับก็คืออวกาศส่วนอาวุธและพลังเนี่ยนะครับก็จะมีค่อนข้างหลากหลายพอสมควรอย่างแรกนะครับอาพาธีนั้นสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยกันถึง3แบบแรกก็คือยานบินนะครับซึ่งมันนั้นใช้เดินทางจากอวกาศมาสู่โลกของเรานะครับแบบที่2รูปแบบมนุษย์ก็คือรูปแบบที่จำลองมาจากอุลตร้าแมนไกอานั่นเองแบบที่3นะครับก็จะเป็นแบบที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดเป็นการพัฒนาจากร่างมนุษย์มาอีกทีหนึ่งนั่นเองความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่างอาพาธีเนี่ยครับเป็นโลหะมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายๆของเหลวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายของมันเนี่ยสามารถเปลี่ยนกลายเป็นหนามแหลมขนาดใหญ่เพื่อใช้ในการโจมตีศัตรูได้สามารถเปลี่ยนแขนให้กลายเป็นหอกหรือดาบได้นะครับแทบทุกส่วนของร่างกายเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธได้หมดเลยนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือการต้านทาน resistance นะครับอาพาธีเนี่ยจะเป็นศัตรูเพียงไม่กี่ตัวนะครับที่สามารถทนต่อท่าควอนตัมสตรีมของไกอาได้ถ้าไปดูสัตว์ประหลาดตัวอื่นนะครับจะเห็นได้เลยว่าไม่ใช่ว่าทุกตัวจะสามารถทนท่านี้ได้นะครับและนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของคลิปนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ